สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนปั้นสินค้าประเภทคอนเซปต์ดีไซน์ในกลุ่มอาหารเสริมหรือว่ากลุ่มซัพพลายเมนต์ที่มีแพคเกจจิ้งเป็นลักษณะถุงนะครับซึ่งแพคเกจจิ้งประเภทนี้ผมจะใช้ Cloth Simulation ในการขึ้นงานออกมานะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยการใช้ Geometry Node เพื่อทำ Motion Graphic แบบง่ายๆโอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มต้นกันที่การปั้นได้เลยนะครับอันดับแรกผมจะเอาลูกบาศก์ขึ้นมา1ชิ้นนะครับแล้วก็ทำการสเกลขึ้นมาให้ได้รูปทรงประมาณนี้นะครับส่วนความหนานะครับในแกน y แล้วก็สเกลมันลงมาคร่าวๆก่อนนะครับ เมื่อได้รูปร่างแบบนี้เสร็จแล้วนะครับให้ apply scale แล้วก็มาเลือก edge ตัวนี้นะครับแล้วก็ทำการ bevel มันลงไปเวลาเรา bevel เราก็กะดูนะครับเสร็จแล้วผมจะ bevel เพิ่มเติมนะครับพอ bevel เสร็จเรา apply scale แล้วก็เลือก edge ตัวนี้นะครับ แล้วก็ Ctrl B เพื่อ Bevel เพิ่ม Segment นะครับแค่นี้ก็พอนะครับเสร็จแล้ว Apply Scale ไปด้วยเวลาเราทำงานอะไรก็ตามนะครับที่มีเรื่องของการปรับขนาดนะครับเราต้อง Apply Scale ไปเสมอนะครับเพราะเวลาเราใช้คำสั่งถัดไปอย่างเช่นผมจะใช้คำสั่ง Inset นะครับบางครั้งถ้าเราไม่ Apply Scale มันจะเกิดอาการเพี้ยนได้นะครับ แล้วก็ Inset ทั้งสองข้างเสร็จแล้วนะครับผมก็ Extrude มันขึ้นมาในแกน Y เหมือนเดิมแล้วผมก็ใช้ Symmetrize นะครับในการ Copy ไปอีกฝั่งหนึ่งอันดับต่อมานะครับเลือกเฟสสองข้าง Inset ไปอีกรอบหนึ่งนะครับหรือเราจะไม่ Inset ก็ได้เราจะขั้นตอนนี้เราต้องมาเพิ่ม Edge นะครับเพื่อ ที่จะใช้งานกับ Sub Demodifier นะครับเราก็พยายามเฉลี่ย Age ให้ดูออกมาเท่าๆกันนะครับโอเคแล้วเราลองมาเลือก Age Loop ตัวนี้ดูค่า Vertice มันเป็นเลขคี่นะครับถ้ามันเป็นเลขคี่แบบนี้เราเพิ่มใหม่ให้มันได้เป็นเลขคู่นะครับโอเคเลขคู่ทั้งสองข้างเสร็จแล้วเราก็ลองมาต่อดูนะครับ เดี๋ยวผม Inset ไปอีกรอบหนึ่งดีกว่านะครับเลือกเฟสสองข้างกด Inset นะครับแล้วเราก็ค่อยๆลองต่อดูว่าเราสามารถต่อยังไงได้บ้างหรือเราจะลองใช้ Grid Fill นะครับถ้า Grid Fill มันให้ผลลัพธ์ออกมาได้ไม่สวยนะครับ
วิธีการอย่างนี้ ผมจะลองต่อดูก่อนนะครับค่อยๆต่อออกมาด้านข้าง โอเค เมื่อเราลองต่อเสร็จแล้วนะครับในส่วนนี้ด้านในไม่จำเป็นต้องคิดถึงเรื่อง Edge Flow มากนะครับให้ต่อออกมาให้ได้เป็นควอดก็เพียงพอแล้วนะครับขั้นตอนต่อมาคือเราจะเลือก Edge ตัวนี้นะครับเพื่อที่จะเพิ่ม Support Edge นะครับเราเลือกแค่นี้พอนะครับแล้วก็ เพิ่ม Support Edge ด้วยการกด Ctrl B นะครับ Bevel นะครับแล้วก็เลือก Shape เป็น1 Segment เป็น2ค่าตัวนี้ก็ตั้งให้พอดีนะครับแล้วเราก็ลองใส่ Sub Demodifier ไปก่อนนะครับแล้วก็ Shade Smooth นะครับเสร็จแล้วให้เราสร้างนะครับคอลเลกชันใหม่นะครับ Backup ตัวนี้เปลี่ยนชื่อนะครับ Duplicate ขึ้นมา1ครั้งนะครับแล้วก็ลากมาไว้ใน Collection Backup นะครับแล้วก็ปิดไปก่อนนะครับเพื่อเกิดว่าเราทำพลาดไปเราก็ยังจะมีตัว Backup เอาไว้เพื่อนำกลับมาทำต่อนะครับต่อมาเราจะเจาะช่องเพื่อทำเป็นช่องบรรจุนะครับอาหารเสริมลงไปนะครับผมก็จะใช้ Add-on Loop Tools เหมือนเดิมนะครับ ปรับเป็น Circle นะครับแล้วก็หมุนนะครับให้มันดูสวยงามแล้วก็ Delete Fade ไปได้เลยเราก็ปรับให้มันมีขนาดพอดีนะครับแล้วก็ Extrude มันออกมาในแกน Y นะครับ Extrude ใหม่อีกรอบนะครับแล้วก็ Scale ส่วนตัวนี้ก็ใช้คำสั่ง Grid Fill ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมเพิ่ม Support Edge เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เปิด
ดูความตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับสำหรับฝาปิดผมจะเอาทรงกระบอกขึ้นมา1ชิ้นนะครับปรับค่า VTC เป็นสักแค่24พอนะครับหลังจากนั้นลากมาไว้ด้านข้างนะครับแล้วก็จะทำการตัดนะครับแล้วก็เชื่อมทำแบบนี้นะครับ ก็กริดฟิลไปนะครับหลังจากนั้นเมื่อเราได้คร่าวๆแบบนี้แล้วผมก็แค่เพิ่ม Support Edge นะครับในส่วนที่เราอยากจะให้ขอบมันคมนะครับแล้วก็ใส่ Sub Demodifier ไปได้เลยแล้วก็ Shade Smooth นะครับตัวนี้มีปัญหานิดหนึ่งผม Symatite ใหม่ เวลาเราอยากจะย้ายนะครับตัวเนี้ยมาไว้ตัวนี้แบบตรงๆนะครับเราก็แค่เลือกจุด vertice ตัวนี้นะครับแล้วก็ปรับ 3D cursor นะครับแล้วก็มาเลือกตรงจุดนี้นะครับแล้วก็ปรับให้ selection ไปที่ cursor นะครับเราก็จะได้มาอยู่ตรงกึ่งกลางเรียบร้อยแล้วแล้วก็เราก็แค่ปรับตำแหน่งให้มันขึ้นมานะครับอันนี้ก็เป็นฝาแบบง่ายๆนะครับ จากนั้นเรามาใช้ Cross Simulation นะครับในการจำลองให้พื้นผิวนะครับมันโป่งพองเหมือนเราสูบลมออกมานะครับเราจะจำลองว่าในส่วนของตัวด้านนอกนี้นะครับจะมีของเหลวอยู่ด้านในนะครับวิธีง่ายๆนะครับอันดับแรกเลยเราต้องกำหนด Vertex Groups ก่อนนะครับ ให้เราเลือกตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมอยากจะให้มันเป็นลักษณะพลาสติกแข็งนะครับ มาที่ Data นะครับ กดบวกเพิ่ม เปลี่ยนชื่อเป็น Pin นะครับ แล้วก็ Assign ลงไปนะครับ เมื่อเรา Assign เสร็จแล้วเรามาดูตัวนี้ด้วย ตัวนี้ก็ต้องเพิ่มเข้ามาเหมือนกันนะครับ แล้วก็กด assign เข้าไปนะครับในส่วนที่เรากำหนด vertex group เป็น pin เพราะว่าเราจะไม่อยากให้ในส่วนของบริเวณนี้โดนเอฟเฟกต์ของ cross simulation ไปด้วยนะครับเมื่อเรากำหนดจุด vertex เรียบร้อยแล้วเราก็มาเพิ่มนะครับ cross นะครับมาดูที่ตัวนี้นะครับ start แล้วก็ end นะครับ ใช้ N แค่10เฟรมก็พอนะครับไม่ต้องปรับเยอะ Quality Step เรามาดูตัวนี้ถ้ายิ่งเยอะนะครับมันก็จะยิ่งละเอียดขึ้นแต่ว่ามันก็จะกินเวลาในการคำนวณไปด้วยนะครับสิ่งที่ผมจะปรับเลยก็คือ Vertex Mass นะครับเป็น0แล้วก็มาที่ Pressure นะครับ Pressure
ปรับเป็น10นะครับ Vertex Group นะครับ Vertex Group ตัวนี้ไม่ต้องมาที่ Shape นะครับ Pin Group นะครับเลือกเป็น Pin นะครับกดเซฟก่อนนะครับแล้วก็เราสามารถลองกด Play ได้เราก็จะได้ขึ้นมาแล้วนะครับแบบนี้ง่ายๆแต่ว่าอันเนี้ยมันพองมากเกินไปนะครับ ในการปรับให้ Cross Simulation มันโป่งพองน้อยลงนะครับผมจะมาที่ Tension นะครับใส่ไปสัก200นะครับแล้วก็รัน Simulation อีกรอบหนึ่งนะครับตัวถุงมันก็จะโป่งพองน้อยลงนะครับเราลองเพิ่มเป็น400นะครับถ้า400โอเคนะครับ เสร็จแล้วในส่วนของตรงมุมเนี่ยมันจะมีอาการเพี้ยนนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าค่า Quality Step เราใช้แค่5นะครับแล้วก็ Subdivision นะครับผมเปิดแค่2มันเวลามันจำลองนะครับบางทีตัว Geometry เนี่ยความหนาแน่นอาจจะไม่พอความละเอียดมันก็จะลดลงด้วยนะครับถ้าอยากจะ ให้รอยยับพวกเนี้ยมันดีขึ้นเราก็ต้องเพิ่มค่า Subdivision แล้วก็เพิ่ม Quality Step ขึ้นไปนะครับในการทำ Cross Simulation นะครับหรือว่า Simulation อื่นๆนะครับจริงๆผมจะแนะนำให้เบรกนะครับเพราะว่าข้อมูลเนี่ยมันจะถูกเซฟลงในตัวไฟล์เอาไว้นะครับเวลาเรา Apply Modifier นะครับมันจะไม่เพี้ยนนะครับ มาที่ตรงนี้นะครับ Simulation Start ที่เฟรม1นะครับแล้วก็จบด้วยที่เฟรม10เหมือนกับที่เราตั้งอันนี้เอาไว้นะครับแล้วเราก็กดเบรกได้เลยนะครับมันก็จะใช้เวลานิดเดียวเพราะว่าเราเบรกแบบว่าไม่ละเอียดมากนะครับเมื่อเราเบรกเสร็จมาที่ตรงนี้นะครับเพราะผมไม่อยากshading ตรงเนี้ยมันจะเพี้ยนๆผมไม่อยากได้ ผมก็แค่ apply นะครับตัว cross ไปเลยนะครับรูปทรงมันจะเปลี่ยนไปนิดหนึ่งนะครับแต่ภาพรวมก็ออกมาโอเคแล้วนะครับ สำหรับการสอนปั้นนะครับในรอบนี้จะใช้เวลาสั้นกว่าตัวกระป๋องน้ำอัดลมนะครับที่ผมเคยสอนไปเพราะว่า Topology แล้วก็รูปทรงของมันไม่ได้ยากมากจนเกินไปเราเพียงแค่ต้องมาเล่นกับ Cross Simulation เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการนะครับโดยผลลัพธ์ที่เราต้องการก็คือความหนานะครับแล้วก็รูปทรงที่มันออกมาให้ได้ตามประมาณนี้นะครับในวิดีโอหน้าผมจะมาสอนการทำ UV Unwrapping แล้วก็การสร้าง Label นะครับรวมไปถึงการใช้ Layer Mask นะครับที่คล้ายกับโปรแกรม Photoshop เพื่อทำให้ตัว Product ของเราเนี่ยมันมี2สีนะครับโดยใช้ Image Texture แค่อันเดียวนะครับยังไงก็รอติดตามกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ